สวัสดีครับมาพบกันเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับสำหรับคำถามในอาทิตย์นี้3คำถามนะครับเริ่มต้นจากคำถามแรกนะครับคุณสิรินาถนะครับถามมาในเรื่องของไข้หวัด 2009 นะครับว่ารัฐบาลจะดำเนินการแก้ไขต่างๆปัญหาต่างๆอย่างไรนะครับเรื่องแรกก็ต้องบอกว่าในขณะนี้เนี่ยในเรื่องของการรณรงค์ทำความเข้าใจการป้องกันนะครับก็ดูจะดีขึ้นมากนะครับก็คือความเข้าใจในขณะนี้เนี่ยดีพอสมควรพี่น้องประชาชนทราบนะฮะและก็ควรจะทราบว่าโรคนี้ติดง่ายเพราะไม่มีใครมีภูมิคุ้มกันนะครับแต่ว่าการระมัดระวังเหมือนกับที่เราระมัดระวังตามปกติในเรื่องสุขภาพไม่ให้เป็นไข้หวัดเนี่ยก็ใช้ได้กับกรณีของหวัด 2009 ส่วนเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเนี่ยนะครับแล้วสงสัยนะครับโดยดูอาการจากว่ามีไข้สูงแล้วก็มีอาการอื่นอีกนะครับที่ได้มีการเผยแพร่กันไปเนี่ยหลักสำคัญก็คือว่าต้องเข้าไปรับการรักษาโดยเร็วนะครับแล้วก็จุดที่เป็นจุดอ่อนก่อนหน้านี้ในแง่ของการเสียชีวิตก็คือปัญหาการเข้าถึงยานะครับที่เป็นยาเฉพาะสำหรับเชื้อตัวนี้เนี่ยบัดนี้เนี่ยระบบการจ่ายยาก็รวดเร็วขึ้นนะครับขณะนี้เราก็จะเห็นว่าในกรุงเทพปริมณฑลเมืองใหญ่ๆเนี่ยแนวโน้มก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับสถานการณ์และเรื่องของตัวเลขการเสียชีวิตซึ่งมีการรายงานทุกสัปดาห์ขณะนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มที่ลดลงอย่างชัดเจนส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะสามารถผลิตวัคซีนแล้วก็ซื้อวัคซีนมานะครับเพื่อที่จะมาสามารถป้องกันคนที่มีความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อได้ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการในเรื่องของไข้หวัด 2009 นะครับและความจริงก็มีเรื่องของโรคระบาดอื่นๆนะครับส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับเขาถามมาด้วยนะครับว่าอยากให้เอาเข้าโครงการหลักประกันสุขภาพต่างๆเนี่ยความจริงอยู่แล้วนะครับครอบคลุมอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าจะไปเรียกร้องว่าจะต้องไปตรวจว่าเป็นเชื้อนี้หรือไม่เนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายกันอะไรกันอยากจะบอกว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าหมอก็สามารถที่จะรักษาตามอาการได้อยู่แล้วนะครับส่วนการประชาสัมพันธ์ความจริงก็ต้องบอกว่าบางทีที่สับสนเนี่ยก็เพราะว่าแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเองก็เห็นไม่ตรงกันนะครับแต่ว่าการหมั่นล้างมือนะครับการหลีกเลี่ยงนะครับถ้าหากว่าตัวเองป่วยหรือว่ารู้ว่าใครป่วยไม่เข้าใกล้เนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาอยู่แล้วสำหรับหน้ากากเนี่ยก็ถ้าหากว่าเข้าไปใกล้คนนะครับอยู่ใกล้ในระยะสมมุติว่าใกล้ชิดกับคนหรือว่าอยู่กับคนซึ่งเราไม่แน่ใจนะครับเช่นในรถเมล์เนี่ยจะใส่เนี่ยก็เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าในบางประเทศเขาก็ไม่ได้รณรงค์กันเข้มข้นมากนักนะครับก็เรียนให้ทราบว่าสถานการณ์เรื่องไข้หวัดก็เป็นอย่างนี้คำถามที่2นะครับคุณ CJI นะครับถามในเรื่องของการตรวจสอบความคืบหน้าการใช้เงินงบประมาณของแต่ละกระทรวงนะครับในระบบงบประมาณเนี่ยครับผมกำลังปรึกษากับทางรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับว่างบประมาณปกติเนี่ยจะทำอย่างไรให้ประชาชนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้มากขึ้นโดยเฉพาะผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับส่วนโครงการต่างๆปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการติดป้ายอยู่แล้วนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการซึ่งดำเนินการโดยงบประมาณของใครระยะเวลาเท่าไหร่เพื่อให้ประชาชนตรวจสอบด้วยกรณีของอินเทอร์เน็ตนั้นเนี่ยครับจะเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาเนี่ยมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะมีเว็บไซต์เฉพาะนะครับให้ประชาชนติดตามได้อย่างเช่นมาตรการเศรษฐกิจชุดแรกเราก็มีเว็บไซต์ที่เรียกว่าช่วยชาตินะครับก็จะบอกอยู่ว่าแต่ละโครงการเนี่ยคืบหน้าไปแค่ไหนใช้เงินไปเท่าไหร่อย่างไรแล้วนะครับแล้วก็ส่วนการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบ2ที่เรียกว่าไทยเข้มแข็งนะครับขณะนี้ก็จะมีเว็บไซต์นะครับ tkk2555.comนะครับก็จะเป็นหลักการเดียวกันว่าพี่น้องประชาชนสามารถติดตามตรวจสอบได้นะครับว่าใช้เงินไปเท่าไหร่และโครงการต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับส่วนคำถามที่3นะครับสัปดาห์นี้คุณจอย SA007 นะครับอยากให้นายกรัฐมนตรีผลักดันนโยบายร้านเหล้าใกล้สถานศึกษาแบบจริงจังนะครับก็เรียนว่าในเรื่องนี้เนี่ยกำลังมีการเตรียมการนะครับใช้ประโยชน์จากกฎหมายที่ควบคุมในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับโดยขณะนี้ทางกระทรวงก็กำลังจะเสนอกฎหมายลูกที่จะมากำหนดในเรื่องของโซนนิ่งนะครับแต่ว่าที่เราได้ทำแล้วอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าเราขึ้นภาษีนะครับในเรื่องของเหล้าและเราก็ได้มีการเข้มงวดกวดขันในเรื่องของการโฆษณามากยิ่งขึ้นนะครับก็จะรับนะครับว่าเรื่องนี้ก็จะต้องมีการทำในเรื่องนี้นะฮะเป็นการเฉพาะและก็รณรงค์ในด้านอื่นๆต่อไปเพื่อที่จะทำให้สุขภาพของคนไทยนะครับแล้วก็สุขภาวะของสังคมไทยนั้นดีขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามทั้ง3คำถามสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่ครับ